น้ำตาลดีต่อสุขภาพแต่ขึ้นอยู่กับว่าพูดแบบนี้เนี่ยบริษัทผลิตอาหารจ้างมาชัวร์ไม่เห็นต้องกินอาหารเช้าเลยสุขภาพดีด้วยเบาหวานก็หายคือบ้านเราเนี่ยมีผู้ชำนาญเรื่องของอาหารเยอะเนาะไม่รู้จริงหรือปลอม EP นี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของอาหารแบบชัดๆนี่คือตัวอย่างของ5แบบละกันอาหารแบบไหนที่คนนี้เนี่ยมันเหมือนเราใครล่ะที่เหมาะสำหรับการทำ IF 3 คนน่ะคนแรกผู้หญิงที่เป็น PCOS แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรกินยังไงบ้างครับอันดับแรกก็คือคนกินเป็นกู๊ดคาร์บแป้งมีดีมีเลวแยกแยะให้ออกไม่ใช่ว่าทุกอย่างคือแป้งเหมือนกันหมดธัญพืชผลไม้ถั่วหลากหลายสีขนมปังขาววัฟเฟิลเบเกอรี่คุกกี้เป็นกรดไหลย้อนไม่จำเป็นต้องกินแบบมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นกินมื้อเล็กนิดนึงคนที่สอนเขาอยากเน้นเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อการที่เขาทำ IF เนี่ยมันจะช่วยเผาผลาญไขมันที่อยู่หน้าท้องซิกแพคมันชัดมากยิ่งขึ้นก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงบางคนบอกว่าเวย์โปรตีนเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งลำไส้ต้องไปดูว่ามีคุณภาพหรือเปล่าบางอันเนี่ยเป็นอัลตราโปรเซสแต่งรสแต่งกลิ่นหวานจัดมากเวย์โปรตีนพวกนี้ไม่มีคุณภาพคนที่3นะคะที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานกับคอเลสเตอรอลสูงแนะนำว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06 This episode has English subtitle Please click at subtitle button อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับแล้ววันนี้อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันใน EP ที่33ที่เราพูดถึงเรื่องของโภชนาการหรือเรื่องของ nutritionหมอไปเห็นเรื่องของคอมเมนต์มามีผู้ชมมาคอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ดุเดือดกันเลยทีเดียวยกตัวอย่างเรื่องของน้ำตาลมีคอมเมนต์นึงเขียนว่าไม่กินน้ำตาลแล้วเซลล์ปกติตายหมอจบอะไรมาอีกอันนึงก็เขียนว่าพูดแบบนี้เนี่ยบริษัทผลิตอาหารจ้างมาชัวร์อย่างเรื่องอาหารเช้าก็เหมือนกันบางคนบอกว่าไม่เห็นต้องกินอาหารเช้าเลยสุขภาพดีด้วยเบาหวานก็หายหรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปอีกเพจนึงหมอบอกว่าน้ำมันมะพร้าวดีต่อสุขภาพจะตายตกลงมันยังไงกันแน่จริงเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันเยอะแยะมากมายเรื่องของสารอาหารคือบ้านเราเนี่ยมีผู้ชำนาญเรื่องของอาหารเยอะเนาะไม่รู้จริงหรือปลอมนะครับเนาะแต่ว่าเยอะมากๆคอมเมนต์มาเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า EP ที่33และ EP นี้ที่เรากำลังพูดอยู่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเจาะลึกเรื่องของอาหารให้มันแบบชัดๆให้มันลึกๆให้แต่ละคนเนี่ยตั้งใจฟังเนาะไม่ใช่ว่าดูแค่ตัวอย่างทีเซอร์แล้วหยุดบางคนบอกว่าทีเซอร์หมอค้างมาไว้ตอบทีเซอร์คือตัวอย่างแล้วเราอยากให้คุณดูต่อและดูให้จบเพราะฉะนั้น EP นี้อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดมากขึ้นวันนี้หมอก็เลยมีตัวอย่างนี่เสกมาให้เลยนะครับนี่คือตัวอย่างของ5แบบละกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยยังงงว่าตัวเองเหมาะกับการกินอะไรก็หวังว่า5คนแบบนี้อาจจะเป็นสไตล์ของคุณหรือเป็นตัวของคุณอยู่ก็ได้เราจะได้รู้ว่าอาหารแบบไหนที่คนนี้เนี่ยมันเหมือนเราจะได้เอาไปปรับเปลี่ยนและเข้าใจชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเนาะขอคนแรกเลยผู้หญิงคนนี้นะครับเนาะผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงวัยทำงานวัยอายุ34ปีนะครับเนาะเรื่องของโรคประจำตัวก็มีรูปร่างปกติทั่วไปนะครับเป็นสาวออฟฟิศนะครับและเป็นภาวะ PCOS หรือถุงน้ำในรังไข่นะครับแล้วก็มีผื่นคันผื่นแพ้ตามตัวและอันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนั่นเองส่วนคนที่สองนะคะเป็นผู้ชายนะคะหุ่นเฟิร์มฟิตเลยเนาะอายุ29ปีเนาะชอบเข้าฟิตเนสประจำนะคะชอบดื่มนะคะแล้วก็อยากสร้างกล้ามเนื้อแล้วคนที่3ที่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นคุณแม่วัยอายุ46ปีนะครับมีภาวะเรื่องของอ้วนนั่นเองนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่วัยทองมีไทรอยด์ต่ำและก็ท้องผูกมานานคนต่อไปก็คือเป็นคุณพ่อนะคะอายุ50ปีเนาะเคยเป็นมะเร็งลำไส้มาก่อนแต่ตอนนี้หายแล้วนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเบาหวานคอเลสเตอรอลสูงและคนสุดท้ายของเรานะครับมุมนี้นั่นเองก็เป็นคุณผู้หญิงนะครับอายุ39ปีผอมมากนะครับตอนนี้ก็กำลังรักษาเรื่องของมะเร็งเต้านมระยะที่4แล้วก็มีภาวะนอนไม่หลับครับก็หวังว่าเดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าแต่ละคนเนี่ยควรรับประทานอาหารยังไงแล้วแต่ละคนเนี่ยควรเลือกอาหารยังไงเพื่อทำให้มันเหมาะสมกับร่างกายมากยิ่งขึ้นครับคราวนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าแต่ละคนเหมาะกับอาหารอะไรอยากให้ทุกคนมาเข้าใจเรื่องของเบสิกทั่วๆไปของเรื่องของอาหารก่อนที่คนยังงงหรือว่าคนยังไม่มีคำตอบอยู่นะครับเนาะเมื่อกี้หมอเอมมี่พูดไปแล้วเรื่องของการกินอาหารเช้าสรุปแล้วเนี่ย
เราควรกินอาหารเช้าหรือไม่และถ้าไม่กินอาหารเช้าเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพเรายังไงบ้างอะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้พูดถึงคนทั่วๆไปก่อนเนาะคือในงานวิจัยอะค่ะบ่งบอกชัดเจนว่าการที่เรากินอาหารเช้าวงเล็บที่มีประโยชน์เนาะมันดีต่อสุขภาพเพราะว่าอะไรตอนที่เราแบบนอนไปแล้วเราเรียกว่า breakfast ใช่ไหมตอนเช้าก็คือตอนนอนเนี่ยไม่ได้สารอาหารเลยตื่นมาเนี่ยเราต้องการพลังงานเนาะในการทำงานของแต่ละวันฉะนั้นเราควรที่จะได้อาหารเข้าไปเพื่อทำให้ว่าจะเป็นฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลอินซูลินอะมันทำงานได้ดีเพื่อทำให้เราได้พลังงานหัวก็จะไบรท์ energy ก็จะดีการเผาผลาญก็จะดีอันเนี้ยเลยบอกว่าการกิน breakfast หรืออาหารเช้าถึงสำคัญแต่คราวนี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่ทำไมแบบว่าฉันเนี่ยเป็นเบาหวานมาไม่เห็นกินอาหารเช้าก็ยังโอเคเลยต้องไปดูก่อนว่าอาหารแต่ละวันที่เรากินของทั้งวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเช่นบางคนจะบอกว่าฉันน่ะไม่สามารถงดอาหารเย็นได้นะเพราะฉันจะเป็นต้องกินข้าวกับครอบครัวฉันเขาชอบกินอาหารเที่ยงกับอาหารเย็นค่อนข้างเยอะละคราวนี้พอกินเที่ยงกับเย็นแล้วเยอะแล้วเนี่ยตอนเช้าก็เลยสามารถทำหรือว่า intermittent fasting ได้ตอนเช้าอันเนี้ยก็เหมาะกับสำหรับคนนั้นๆแต่ถ้าอีกคนนึงเขาบอกว่าอาหารเย็นน่ะฉันกินน่ะค่อนข้างน้อยหรือว่ากินได้ไม่เยอะเพราะแน่นท้องมากเลยเนาะอาหารย่อยไม่ดีเขาก็จะกินเร็วประมาณสัก 4-5 โมงก็หยุดละคราวนี้ตื่นเช้ามามันจะหิวมากไงมันก็ไม่เหมาะกับคนที่จะบอกว่าไปงดอาหารเช้าตอนนั้นเพราะว่าถ้าคนที่กินอาหารเย็นไม่ค่อยได้กินแล้วกินน้อยมากตอนเช้าร่างกายเขาต้องการการเผาผลาญต้องการพลังงานที่จะไปต่อฉะนั้นคนเหล่านี้ควรจะกินเพราะถ้าคุณเบรกแล้วไม่กินเนี่ยจะมีส่งผลทำให้อาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้นทำงานไม่ค่อยสะดวกแรงไม่ค่อยมีสุดท้ายคุณก็ต้องหาอะไรมากินมากขึ้นเพื่อทดทอนความหิวคือน้ำตาลมันต่ำน้ำตาลมันต่ำน้ำตาลในเลือดมันต่ำแล้วจะทำให้คุณกินมากกว่าเดิมแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตกลงฉันไม่กินอาหารเช้าแล้วเนี่ยแล้วฉันแย่กว่าเดิมมันก็เลยต้องดูว่าซีนาริโอของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยเพราะแต่ละคนสุขภาพไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ควรไปดูว่าเวลาที่คุณกินอ่ะมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นอ่ะคุณกินมื้อไหนหนักใช่แล้วก็เอาไปเฉลี่ยเอาสมมติกินมื้อเย็นหนักมื้อเช้าไม่ต้องกินก็ได้แต่ถ้ามื้อเย็นคุณไม่อยากกินหรือกินน้อยๆก็มากินมื้อเช้าแทนคราวนี้เนี่ยมันก็มีงานวิจัยบอกว่าแบ่งเป็น2กลุ่มละกันกลุ่มแรกเนี่ยทำ IF ตอนกลางคืนก็คือกินตอนเช้า 9 โมงถึง 5 โมงเย็นแล้วกลุ่มที่2เนี่ยขอเริ่มกินประมาณเที่ยงจนถึงตอนเย็นประมาณ 2 ทุ่มพบว่าคนที่กินอาหารเช้าแล้วไปอดตอนเย็นน่ะระบบการเผาผลาญเรื่องของน้ำตาลหรือเรื่องของความดันน่ะดีกว่าคนที่ไปอดอาหารเช้าซะอีกอันนี้มันยังไงอะครับต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนมากแล้วถ้าคนทั่วไปเนี่ยมันต้องมีการนาฬิกาชีวิตเนาะหรือเรียกว่า circadian rhythm ซึ่ง circadian rhythm ของเราคนทั่วไปเนี่ยเวลาคุณตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคอร์ติซอลคุณจะสูงขึ้นถูกไหมนะคะแล้วก็อินซูลินคุณเริ่มจะแบบทำงานแล้วเราก็จะเริ่มมีฮอร์โมนความหิวที่เราทำให้เราแบบอยากกินเข้าไปฉะนั้นถ้าเรากินตามปกติอะเนาะมันก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารทำให้อินซูลินมันค่อนข้างเสถียรและ stable ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าคนอีกกลุ่มนึงที่บอกว่าฟาสต์ตอนเช้าแล้วไปกินตอนเที่ยงเนี่ยแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะเขาอาจจะกินสารอาหารไม่ค่อยถึงเนาะแล้วมาตอนเช้ามันก็ทำให้ร่างกายค่อนข้างแบบโหยหาอาหารมีความเครียดค่อนข้างเยอะก็จะทำให้คอร์ติซอลยิ่งสูงอินซูลินเนี่ยยิ่งสูงขึ้นมาก็เลยจะทำให้มีโอกาสที่จะน้ำหนักขึ้นได้ง่ายกว่าคราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละกลุ่มหรือแต่ละบุคคลเนี่ยจริงๆแล้วเขากินอาหารช่วงวินโดว์พีเรียดที่ให้กินอ่ะกินถึงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่ากินแค่เนี้ย8 ชั่วโมงงด16 ชั่วโมงอ่ะหลายๆคนกินอาหารไม่เหมือนกันบางคนอาจจะกินบาลานซ์มากเลยโอ้โหโปรตีนก็ถึงแป้งก็ถึงฉะนั้นเขาเลยสกิปได้แล้วก็ปัญหาเรื่องอินซูลินกับคอร์ติซอลเลยไม่เท่าไหร่แต่อีกคนอีกกลุ่มนึงกินอาหารไม่โอเคเลยกินแต่บอกว่าprocessed food บ้างกินอาหารมาจากอาหารทอดบ้างของหวานๆบ้างที่วินโดว์พีเรียดให้อันเนี้ยก็จะทำให้ฮอร์โมนเขาเนี่ยยิ่งสูงขึ้นง่ายกว่าปกติก็จะทำให้มีความเครียดค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานหรืออ้วนง่ายกว่าเพราะพอคุณเครียดคุณก็อยากจะกินไงก็เลยในงานวิจัยก็เลยบอกแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกคนมันก็มีงานวิจัยทางฝั่งอเมริกาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่กินอาหารเช้ามันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าอาหารที่กินทั้งวันมากกว่าว่าคุณภาพที่คุณกินอ่ะมันถึงไหมและปริมาณโอเคหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันขึ้นกับปริมาณอาหารที่คุณเอาเข้าปากและเรื่องของคุณภาพด้วยถูกไหมครับใช่คำนี้หมอจะมีถ้าคนทำงานเป็นกะล่ะเขาควรจะทำฟาสติ้งหรือเปล่าควรทำได้ไหมหรือว่ามันทำไม่ได้คราวนี้เหมือนเมื่อกี้ที่หมอเอมมี่พูดมาเรื่องของการทำ IF คืออดอาหารคนส่วนมากอยากอดอาหารเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากผอมอยากผอมอยากลดน้ำหนักเพราะช่วงเวลาที่คุณทำ IF เนี่ยร่างกายจะใช้สารอาหารที่เก็บอยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันหรือคาร์โบไฮเดรตที่เก็บอยู่ในกล้ามเนื้อของคุณเอามาใช้ถูกไหมครับคุณจะได้น้ำหนักลดแต่การทำ IF เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายคุณไปหาได้เลยถูกไหมครับทำถูก
หรือทำผิดอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะทุกคนอ่ะมันอดอาหารได้หมดแหละแต่ว่าคุณทำถูกวิธีหรือเปล่าคราวนี้เอาง่ายๆ IF แบบมีหลากหลายรูปแบบมากแต่เอาที่คนทำเยอะที่สุดคือ 16-8 นะครับเช่นคุณกินอาหาร8ชั่วโมงและคุณอดอาหาร16ชั่วโมงเพราะฉะนั้นช่วงเวลากินคือช่วงเวลาไหนช่วงเวลาที่คุณตื่นถูกไหมครับสมมุติเราเป็นคนทำงานออฟฟิศเราทำงานตอนเช้าถึงตอนเย็นเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่กินคือช่วงเวลาที่คุณทำงานแล้วคุณก็ไปอดตอนกลางคืนตอนที่คุณนอนพักผ่อนเช่นเดียวกับคนที่ทำงานเป็นกะคุณต้องดูว่าคุณทำงานกะเวลาไหนแล้วคุณกินเวลานั้นไม่ใช่เพจนั้นเขาบอกว่ากินตอนเช้างดตอนกลางคืนแต่เราทำงานกลางคืนนอนตอนเช้าแล้วคุณเอานอนไปกินตอนไหนไม่ต้องกินเลยไม่ต้องกินใช่เพราะฉะนั้นอ่ะดูไลฟ์สไตล์ของตัวคุณด้วยว่าไลฟ์สไตล์ของคุณอาชีพของคุณงานของคุณมันทำเวลาไหนคุณตอนที่คุณทำงานคุณต้องใช้พลังงานคุณต้องใช้สมองเพราะฉะนั้นช่วงเวลา period ตรงนั้นเป็น period ที่สำคัญที่สุดในการให้พลังงานกับตัวเองให้พลังงานกับสมองงานถึงจะทำได้แล้วช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนก็คือไปทำ fasting นะครับมันมีคนไข้เหมือนกันขอคนไข้คนหนึ่งเลยคือแบบตั้งใจมากอยากทำ fasting ตอนแรกก็มาหาหมอทำดีมากเลยอดกินตอนเช้าอดตอนเย็นคราวนี้เขาเปลี่ยนกะแต่ไม่ยอมเปลี่ยน fasting แล้วก็มาโวยวายแบบโหเนี่ยทำงานมาทั้งคืนเลยแต่อดอาหารทั้งคืนเลยทำเหมือนเดิมไงอดอาหารมาทั้งคืนเลยเป๊ะเลยอดอาหารทั้งคืนเลยแล้วคราวนี้ไปกินตอนคืนกินได้ไงต้องตื่นมาช่วงกลางคืนแล้วมานั่งกินแล้วก็ไปนอนต่อสุขภาพพังเพราะฉะนั้น IF อ่ะมันไม่มีฟิกตายตัวคุณก็สามารถเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้ถูกไหมครับก็ต้องมาดูว่า IF อ่ะทำถูกวิธีหรือเปล่าคราวนี้พูดง่ายๆมี5วิธีละกันที่ทำ IF ถูกวิธีอันแรกก็คือเรื่องของเวลานะครับถ้าคุณยังไม่เคยทำ IF มาก่อนลองเบาๆก่อนเช่นอด12กิน12ชั่วโมงอด12ชั่วโมงกิน12ชั่วโมงถ้าทำได้ค่อยขยับมาเป็นอด14ถูกไหมครับแล้วถ้าเก่งมากขึ้น16ไปเลยนะครับอย่างแรกคือกะเวลาและให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณอันที่2หมอเอมี่พูดไปแล้วเมื่อกี้คือเรื่องของปริมาณเวลาที่คุณกินช่วงเวลาที่กินอย่างเช่น8ชั่วโมงเนี่ยปริมาณไม่ใช่มากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปเพราะปริมาณอาหารที่คุณกินมากหรือน้อยจนเกินไปสรุปทำร่างกายพังมากกว่าเดิมไปอีกนะครับอันที่3คุณภาพของอาหารนะครับคุณภาพก็ต้องเป็นคุณภาพที่เราเน้นเรื่องของผักผลไม้น้ำตาลต่ำโปรตีนที่ไม่มีไขมันนะครับเนาะแล้วก็พวกของใยอาหารพวกเนี้ยควรกินให้ถึงและเป็นเขาเรียกว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับอันที่4อย่าลืมดื่มน้ำมันดื่มได้ตลอดเวลาตอนที่อดก็ดื่มน้ำได้ด้วยนะครับอันสุดท้ายคนชอบลืมไม่ออกกำลังกายใช่อยากอดไงอดแต่หวังแบบอยากให้น้ำหนักลดรู้ไหมว่าน้ำหนักลดทั้งไขมันและกล้ามเนื้อและน้ำด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกายเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวและคราวนี้การอดมื้อเย็นเพื่อหวังให้เราผอมมากๆเลยเนี่ยมันมีงานวิจัยบอกว่าการที่เราอดมื้อเย็นเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อลดน้อยลงเสี่ยงต่อเรื่องของหัวใจมากขึ้นแล้วทำให้เรานอนไม่หลับอันนี้จริงไหมครับเพราะว่าอันนี้มีการวิจัยชัดเจนจากโอซาก้ายูนิเวอร์ซิตี้ที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าการที่คุณอดมื้อเย็นแล้วคุณกินอาหารไม่ถึงจะทำให้ฮอร์โมนของเราโดยเฉพาะเกรนินทำงานมากขึ้นเราก็เริ่มอยากจะกินสแน็คของว่างอาหารหวานๆมากขึ้นก็เลยทำให้เราเนี่ยน้ำหนักมากขึ้นได้ด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักคุณมากขึ้นคุณได้แฟตเนาะแต่ว่ากล้ามเนื้อคุณดันหายเพราะคุณกินของที่ไม่มีประโยชน์ฉันเขาบอกว่าการที่คุณจะอดมื้อเย็นควรจะดูก่อนว่าอาหารที่คุณกินทั้งวันเนี่ยแคลอรี่สารอาหารต่างๆถึงก่อนหรือเปล่าถ้ามันถึงแล้วคุณค่อยที่ไปอดมื้อเย็นได้หรือว่าคุณอาจจะไม่ควรอดมื้อเย็นแต่คุณควรจะลดปริมาณมื้อเย็นลงเช่นสมมติว่าเราเคยอาจจะกินข้าวแบบจานนึงเต็มๆเลยใช่ไหมคุณก็อาจจะลดลงครึ่งนึงดูก่อนว่าคุณสามารถทำได้ไหมถ้าคุณทำได้แล้วคุณไม่ค่อยหิวมากไปกว่านั้นไม่ได้กินของหวานเยอะไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆลดดูก่อนว่าจะทำได้หรือเปล่าฉะนั้นบางทีการที่เราทำโดยไม่ได้นึกถึงว่าร่างกายของเราเหมาะไหมก็เลยจะเพิ่มความเครียดแล้วทำให้คุณยิ่งกินมากกว่าเดิมน้ำหนักมากกว่าเดิมและกล้ามเนื้อลดก็เลยไม่โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องของการกินอาหารเช้าหรือการทำ IF เนี่ยก็ต้องดูว่าสุขภาพของเราข้างในณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าคนนั้นทำแบบนั้นแล้วได้ผลคนนี้ทำแบบนี้แล้วได้ผลลองดูตัวของคุณเองว่าคุณร่างกายพร้อมหรือเปล่านะครับเนาะอาหารที่คุณกินณปัจจุบันดีพอหรือยังถ้ายังไม่ดีไปปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกินก่อนแล้วค่อยมาฝึกเรื่องของ IF ก็ได้เพราะบางคนทำ IF แล้วปวดหัวท้องผูกนอนไม่หลับยิ่งแย่เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นการทำ IF อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนก็ได้คราวนี้ใครล่ะที่เหมาะสำหรับการทำ IF ใครล่ะที่ไม่เหมาะกับการทำ IF เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันครับ
คราวนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า5คนนี้เนี่ยคนไหนเหมาะสำหรับการกินอาหารเช้าผู้ชมลองเดากันครับว่าใครควรกินครับหมอเอมี่เฉลยครับก็ต้องเป็น2คนนี้นะคะเนาะคนแรกก็คือคุณแม่นะคะที่เป็นไทรอยด์นะคะเนาะก็คนที่2ก็คือคนที่เป็นมะเร็งขั้น4ที่รับการรักษาอยู่ค่ะคราวนี้คนที่เป็นคุณแม่ที่เป็นไทรอยด์เนี่ยจริงๆเขาเป็นไทรอยด์ต่ำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เขากินอาหารเช้าด้วยคำว่าคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำเนี่ยส่วนมากจะขาดสารเรื่องของสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนไทรอยด์เป็นฮอร์โมนที่ใช้โปรตีนและสารอาหารค่อนข้างเยอะมากเราไม่อยากแนะนำให้เขาอดอาหารนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอาหารเช้าก็ต้องเป็นอาหารเช้าที่มีคุณภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแป้งไขมันโปรตีนกินให้ถึงนะครับเนาะแล้วพวกแป้งกับไขมันและโปรตีนน่ะที่กินเข้าไปมันช่วยเรื่องของระบบการเผาผลาญและทำให้ไทรอยด์ทำงานดีขึ้นแล้วส่วนของคนสุดท้ายนะครับคนที่เป็นมะเร็งอะครับต้องเข้าใจกันว่าคนไข้คนนี้ค่ะที่เป็นมะเร็งอะเขาเป็นมะเร็งระยะที่4เนาะค่ะคือค่อนข้างแบบว่ารุนแรงเนาะแล้วก็ผอมมากด้วยเนาะฉะนั้นการที่ผอมมากหมายถึงว่าเขาขาดสารอาหารอยู่แล้วใช้คนไข้คนนี้ไม่ควรที่จะงดอาหารเลยควรจะกินด้วยซ้ำและอาจจะต้องกินหลายมื้อต่อวันด้วยฉะนั้นคนนี้เป็นคน1ในคนที่ขาดสารอาหารนะคะแล้วก็งดอาหารไม่ได้เลยฉะนั้นคนนี้เป็นคนที่ต้องกินตลอดหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้ว3คนน่ะอดได้ตลอดไปหรอหรือว่ากินอาหารเช้าก็ได้ที่จริง3คนก็กินก็ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าสารอาหารเขาระหว่างวันเขากินถึงหรือตอนเย็นกินถึงตอนเที่ยงตอนเย็นกินถึงอาหารเช้าก็สามารถงดได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าแล้วใครล่ะที่เหมาะสำหรับการทำ IF ผู้ชมลองทายกันดูครับหมอเอ็มเฉลยครับแน่นอนค่ะคนแรกนะคะก็คือเป็นคุณพ่อนะคะที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานกับคอเลสเตอรอลสูงเนาะนะคะสามารถทำได้นะคะแล้วก็อีก2คนนะคะจะเป็นผู้ชายนะคะหุ่นดีนะคะอยากสร้างกล้ามเนื้อสามารถทำได้แล้วก็ผู้หญิงที่เป็น PCOS แล้วก็มีกรดไหลย้อนก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับคนนี้นะครับที่เป็น PCOS และเป็นกรดไหลย้อนเราต้องบอกก่อนว่าเขาสามารถทำ IF ได้แต่ต้องเป็นกรดไหลย้อนที่นิ่งนะสงบอยู่ไม่ใช่ว่ายังแบบมีแสบท้องมีเลือดออกในกระเพาะอาหารอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับสำหรับคนนี้เขาไม่มีอาการกำเริบแต่เคยเป็นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากทำ IF ทำได้ไหมทำได้ให้ลองฝึกก่อนเช่นลองฝึกกินอาหาร12ชั่วโมงและอด12ชั่วโมงแล้วดูว่าเป็นยังไงลองฝึกไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ได้ครับพอฝึกไป 2-3 อาทิตย์ได้ค่อยเพิ่มเวลาที่อดอาหารเพิ่มมากขึ้นจาก12เป็น14เป็น16และดูว่าเวลาไหนเนี่ยอาการของเรื่องกรดไหลย้อนมันกำเริบหรือเปล่าถ้ามันไม่กำเริบก็โอเคสามารถทำ IF ได้แต่ถ้ามันกำเริบแปลว่าท้องมันอาจจะว่างเกินไปในระยะเวลาที่เราอดอาหารตามนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องสเต็ปลงมาหรือเปล่าส่วนคนที่2เรื่องของผู้ชายคนนี้ก็อาจจะดูแลสุขภาพอยู่แล้วเล่นฟิตเนสเทรนเนอร์นะครับเนาะแล้วก็อยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อคราวนี้เขาอาจจะมีความใฝ่ฝันที่แบบอยากกล้ามชัดอยากหุ่นลีนถูกไหมครับ1ช่วงเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงไขมันดีให้ถึงนะครับแต่การที่เขาทำ IF เนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายเขาเผาผลาญไขมันที่อยู่หน้าท้องทำให้แบบการมองเห็นซิกแพคมันชัดมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่เอาแต่กินอย่างเดียวแน่นอนมันไม่เห็นซิกแพคมันแอบอยู่ส่วนคนสุดท้ายครับหมอเอ็มคนสุดท้ายเนี่ยค่ะจะเป็นคนพิเศษนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าคุณพ่อค่ะเขาเป็นเบาหวานคราวนี้การที่เราจะทำแบบว่า fasting ต้องดูก่อนว่าคุณพ่อเขาเป็นเบาหวานแบบจำเป็นต้องใช้ยาไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้ยาเนาะปรับเปลี่ยนแค่ไลฟ์สไตล์ fasting ก็ค่อนข้างเหมาะอยู่แล้วแต่อีกกรณีนึงถ้าคุณพ่อค่ะจะเป็นต้องใช้ยาเช่นอาจต้องใช้ยาฉีดพวกอินซูลินร่วมด้วยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าบริบทไม่เหมือนกันเลยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนแต่ละคนที่บ้านก็ลองเดาดูแล้วกันนะว่าพวกหมอเดาถูกไหมทายถูกไหมแล้วก็ที่บ้านคิดยังไงกับว่า5คนนี้เนี่ยควรกินอาหารเช้าหรือใครที่ควรทำ IF ได้ครับหมอเอมี่จริงไหมที่ผู้หญิงไม่ควรทำ IF เพราะมีงานวิจัยบอกว่าการทำ IF ทำให้ประจำเดือนเลื่อนก็ต้องบอกว่าจริงถ้าตามงานวิจัยเนาะแต่มันมีแต่นิดนึงคำว่าการที่คุณทำ IF แล้วทำให้ประจำเดือนเลื่อนเนี่ยหมายถึงว่า1คุณอาจจะต้องทำ IF เนี่ยค่อนข้างนานมากเช่นอาจจะแบบว่า86นะแต่ว่าคุณทำติดต่อกันเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรเพราะการที่คุณทำ IF เป็นระยะเวลานานๆแล้วสารอาหารคุณไม่ถึงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงถ้าเราได้คอเลสเตอรอลจากไขมันสัตว์ไม่ได้มากพอเนี่ยจะทำให้ต้นตอในการที่จะผลิตฮอร์โมนเพี้ยนไปโดยเฉพาะฮอร์โมนที่เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนแล้วที่สำคัญผู้หญิงเราค่ะต้องบอกว่า
เขาเรียกว่า reproductive system เนอะหรือว่าการเจริญพันธุ์เป็นฟังก์ชันหลักของผู้หญิงใช่ไหมฉะนั้นถ้าสมมติว่าฮอร์โมนเราเพี้ยนอะไข่มันก็จะไม่ตกละพอไข่ไม่ตกเนี่ยก็เลยทำให้ประจำเดือนไม่มาฉะนั้นผู้หญิงเราค่ะการที่เราจะทำ IF อะอย่างที่บอกไปเนาะ1คุณทำได้แต่ค่อยๆเริ่มทำก่อน2ระยะเวลาที่คุณกินหรือ window period เนี่ยต้องกินสารอาหารให้ถึงถ้าคุณกินแบบเล็กๆน้อยๆกินแต่ของไม่ดีกินแต่ไม่มีสารอาหารแน่นอนคุณก็มีปัญหาเรื่องของการมีประจำเดือนเพราะการที่คุณไม่มีประจำเดือนหมายถึงร่างกายมันเครียดมากสารอาหารไม่ถึงแล้วช่วงเวลานั้นอะเราควรจะทำให้ร่างกายมีชีวิตรอดก็เลยทำให้ไข่ไม่ตกฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนไม่สามารถทำ IF ได้นะสามารถทำได้แต่ทำให้มันพอดีและสารอาหารจำเป็นที่จะต้องถึงมันอาจจะเป็นตัวบอกก็ได้ว่าถ้าสมมติคุณลองทำ IF แล้วอยู่ดีประจำเดือนเลื่อนหรือไม่มาเนี่ยต้องต้องเอะแล้วว่าคุณทำมากไปไหมหรือว่าทำที่มันผิดไปหรือเปล่านะครับเรื่องของระยะเวลาอันแรกนะครับหรืออันที่สองคือเรื่องของอาหารการกินคุณค่าทางอาหารคุณอาจจะกินไม่ถึงจนร่างกายเนี่ยมันเริ่มขาดสารอาหารคอเลสเตอรอลน้อยลงประจำเดือนเลยเลื่อนเพราะฮอร์โมนเพศหญิงมันลดน้อยลงนั่นเองผู้ชมบางคนบอกว่างงมากหมอพูดมาได้ไงน้ำตาลดีต่อสุขภาพอยากเรียกยอดวิวหรือเปล่าจริงๆในน้ำตาลที่เราพูดใน EP นั้นนะครับเราพูดน้ำตาลในมุมมองโภชนาการนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจเลยว่าน้ำตาลในโภชนาการหมายถึงอะไรน้ำตาลในโภชนาการเราพูดถึงกลูโคสนะครับไม่ใช่น้ำตาลปรุงอาหารไม่ใช่น้ำตาลทรายไม่ใช่น้ำตาลสีขาวนะครับน้ำตาลกลูโคสที่ร่างกายไว้ใช้ในการสร้างพลังงานในร่างกายกลูโคสมาจากอาหารอะไรครับหมอเอมี่มาจากแป้งที่ดีแป้งที่ดีนะครับคราวนี้เรามาเข้าใจว่าแป้งที่ดีคืออะไรนะครับหลายคนอาจจะงงว่าแป้งมีดีมีเลวด้วยหรอจริงมันมีดีแป้งดี good carbs แล้วก็แป้งที่ไม่ดีเราเรียกว่า bad carbs นั่นเองแป้งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาเรากินเข้าไปโดนย่อยมันจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นน้ำตาลหรือภาษาอังกฤษเรียกว่ากลูโคสไม่ใช่น้ำตาลปรุงอาหารคนละความหมายกันนะครับคราวนี้เรามาดูแป้งดีก่อนแป้งดีคืออะไรแป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงซ้อนนะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือแป้งที่ไม่ขัดสีนะครับธัญพืชต่างๆนานาผลไม้นะครับแล้วก็ถั่วหลากหลายสีพวกนี้เป็นแป้งดีหมดเลยเพราะฉะนั้นแป้งดีเนี่ยสารอาหารมาจากธรรมชาติถูกไหมครับใช่สารอาหารแร่ธาตุวิตามินทุกอย่างมีนะครับอันที่2พูดถึงเรื่องของใยอาหารเพราะว่า good carb เนี่ยหรือว่าแป้งที่เป็นเชิงซ้อนจะมีใยอาหารอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นใยอาหารพวกนี้ก็จะทำให้เรื่องของระบบการย่อยของคุณดีมากขึ้นเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ทำให้คุณอิ่มนานมากขึ้นด้วยใยอาหารเวลาที่มันโดนเข้าไปในกลืนเข้าไปในร่างกายอะครับมันจะเป็นเหมือนเจลหนืดๆอยู่ในลำไส้ของเราทำให้คุณเนี่ยหิวน้อยลงอิ่มนานมากขึ้นนะครับแล้วอันที่3เนี่ยแป้งที่ดีที่เวลากินเข้าไปอะครับ1มันใช้เวลาย่อยประมาณ 1-2 ชั่วโมงมันไม่เร็วขนาดนั้นนะมันใช้เวลาย่อยนานเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันย่อยนานๆกลูโคสที่ปล่อยออกมาในร่างกายมันค่อยๆปล่อยหรือน้ำตาลที่มันเข้าสู่ร่างกายไปตามอวัยวะต่างๆมันค่อยๆปล่อยมันจะไม่ได้ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอินซูลินสไปค์นะครับหรือว่าน้ำตาลที่สูงขึ้นเร็วมากนะครับค่อยๆปล่อยในร่างกายเพราะฉะนั้นมันเรื่องของค่าน้ำตาลจะไม่ได้กระทบต่อร่างกายมากสักขนาดนั้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเรื่องของแคลอรี่หรือเรื่องของพลังงานของแป้งที่ดีก็จะดีนะครับไม่ได้สูงมากนะครับเนาะแคลอรี่ที่มันช่วยร่างกายเอาไปเผาผลาญได้ดีมากขึ้นด้วยซะด้วยซ้ำนะครับส่วนแบดคาร์บล่ะแบดคาร์บหรือแป้งเชิงเดี่ยวนะครับเนาะเช่นน้ำหวานของหวานเครื่องปรุงต่างๆที่เราใส่เข้ามาทั้งหมดนะครับเนาะอะไรที่มันขาวๆอ่ะขัดสีนะครับเนาะขนมปังขาวนะครับขนมเค้กวัฟเฟิลเบเกอรี่คุกกี้ไอศครีมหมดเลยโปรเซสหมดเลยพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นแบดคาร์บหรือว่าแป้งเชิงเดี่ยวพวกนี้พอกินเข้าไปเกิดอะไรขึ้นดูดซึมได้เลยไม่แปลกที่ว่าคนหลายคนกินแล้วฟินดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำหวานเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกดีแปลว่ามันก็กักเก็บในร่างกายเร็วมากขึ้นด้วยเพราะคุณไม่ยั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย1ออกฤทธิ์เร็วมากในร่างกายของเราก็จะกักเก็บพวกน้ำตาลพวกนี้เป็นไขมันมากยิ่งขึ้น2อาหารพวกนี้ที่มีน้ำตาลสูงใช่ไหมที่เรากินเข้าไปแคลอรี่เป็นไงเยอะมากแคลอรี่สูงมากกว่าที่ร่างกายต้องการด้วยซ้ำแล้วแคลอรี่พวกนี้ที่มากกว่าร่างกายที่ต้องการเนี่ยก็ไปจะเก็บสะสมอยู่ในร่างกายของเราและเป็นตัวที่เกิดโรคต่างๆโรคไขมันความดันต่างๆนะครับเนาะและอันสุดท้ายคือเรื่องของคุณค่าทางอาหารคุณค่าทางอาหารถ้าเปรียบเทียบกับกู๊ดคาร์บแล้วแน่นอน
มันน้อยกว่าเยอะ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ good carb กับ bad carb คุณต้องเลือก กินกูดคาร์ กิน good carb นะครับแยกแยะให้ออกไม่ใช่ว่าทุกอย่างคือแป้งเหมือนกันหมดไม่ใช่ร่างกายเอาไปใช้ไม่เหมือนกันครับเอาพูดง่ายๆเลยก็ได้ว่าถ้าอยากจะเสิร์ชหาผู้ชมอาจจะเสิร์ชหาคำว่า glycemic index ก็ได้หรือคำว่าดัชนีน้ำตาลเนาะเราจะได้รู้ว่าอาหารอะไรที่มันมีดัชนีน้ำตาลเยอะกลางสูงถ้าอะไรที่มีต่ำอ่ะแล้วก็กลางอ่ะกินได้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อะไรที่สูงพยายามกินน้อยๆหน่อยละกันสูงง่ายๆหรืออะไรก็ตามที่เป็นโปรเซสหรืออะไรก็ตามที่มันกินแล้วหวานมากๆเนี่ยให้เลี่ยงให้หน่อยส่วนอะไรที่มันกลางกับต่ำอ่ะกินได้ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า process คืออะไรครับหมอเอมี่คืออาหารที่มีการปรุงแต่งมาแล้วที่มนุษย์ทำขึ้นมาที่มนุษย์ทำขึ้นมาเช่นเรามองเห็นเราไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือนขนมปังอ่ะคุณเห็นแผ่นนึงอ่ะคุณไม่รู้ว่าขนมปังทำมาจากอะไรแน่นอนแต่ถ้าคุณกินข้าวเนาะกับเราเห็นว่ามีข้าวนะมีผักนะอันนี้คุณรู้ว่ามันทำมาจากอะไรใช้อะไรก็ตามที่เป็นโปรเซสไม่รู้ทำจากอะไรเงี้ยพยายามเลี่ยงหน่อยทีนี้ขอพูดเรื่องน้ำตาลบ้างเพราะว่าน้ำตาลอ่ะมันก็มีดีและไม่ดีเหมือนกันน้ำตาลเนี่ยต้องแยกเป็น2แบบง่ายๆก่อนแบบแรกคือน้ำตาลที่ได้มาจากธรรมชาติหมายถึงว่าเราเจอจากสารอาหารนะเราได้จากผลไม้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือมันเป็น natural หรือธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติอ่ะมันจะมีพวกไฟเบอร์นะจะมีโพลีฟีนอลที่เป็นสีสันต่างๆเนาะฉะนั้นถ้าเรากินน้ำตาลจากผลไม้เนาะหรือว่าเรากินน้ำตาลจากข้าวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีใยอาหารอยู่ด้วยพอมีใยอาหารหรือสีสันอยู่ด้วยเนี่ยการดูดซึมมันจะน้อยอยู่แล้วมันจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบว่ากินเข้าไปปุ๊บแล้วเข้าไปได้ 100% เลยไม่ใช่เนาะมันก็เลยจะค่อยๆออกฤทธิ์นะคะเนาะกับแบบที่2เอาง่ายๆก็คือน้ำตาลปรุงแต่งละน้ำตาลปรุงแต่งหมายถึงอะไรน้ำตาลทรายที่เราใส่เข้าไปเนาะอยู่ในน้ำอัดลมบ้างนะคะน้ำตาลเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดอย่างเงี้ยที่เรากินอยู่ในน้ำแก้วหวานๆของเราต่างๆซึ่งน้ำตาลพวกนี้คือน้ำตาลปรุงแต่งที่มีความหวานค่อนข้างเยอะมากๆแล้วความหวานเยอะมากๆเนี่ยบางทีจะทำให้เรารู้สึกเหมือนฟินในการกินน่ะคุณก็จะกินไม่ค่อยหยุดเนาะแล้วจะทำให้มีการสะสมนะคะน้ำตาลหรือแฟตได้ง่ายขึ้นซึ่งเขามีงานวิจัยชัดเจนว่าโดยเฉพาะน้ำเชื่อมข้าวโพดที่คุณกินเข้าไปเนี่ยจะทำให้มีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจอ้วนเบาหวานไขมันพอกตับเนาะชัดเจนมากๆเลยฉะนั้นการที่คุณจะเลือกกินน้ำตาลอ่ะควรกินน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่น้ำตาลที่เราเติมปรุงแต่งเข้าไปแล้วน้ำตาลที่เราเรียกว่าฟรุกโตสเหรอครับหมอมีมันมาจากไหนเหรอครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าน้ำตาลฟรุกโตสนะคะต้องมีเป็น2ประเภทเหมือนกันฟรุกโตสที่มาจากผลไม้นะคะหรือมาจากพวกน้ำผึ้งอย่างที่บอกเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นจากธรรมชาติกับฟรุกโตสที่บอกว่ามาจากพวกข้าวโพดนะคะหรือว่าพวกเมเปิลไซรัปอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือปรุงแต่งขึ้นมาชั้นฟรุกโตสเลยมี2ประเภทแต่มันก็มีงานวิจัยชัดเจนว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้คนนั้นอ่ะกำลังเป็นมะเร็งตับอยู่วงเล็บมะเร็งตับนะแล้วคุณกินอาหารที่มีฟรุกโตสสูงมากเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้นแล้วมีผลทำให้มะเร็งตับเนี่ยหรือว่า HCC อะค่ะโตขึ้นได้เช่นเดียวกันฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็งตับอยู่อาจจะควรลิมิตนะคะในการกินผลไม้ที่หวานๆหรือมีน้ำตาลฟรุกโตสหรือน้ำฟรุกโตสที่เราใส่เข้าไปเพิ่มเติมพวกไซรัปต่างๆเนี่ยควรจะเลี่ยงไปเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นนะคะน้ำตาลอย่างอื่นๆเช่นที่เราบอกว่ามาจากข้าวนะคะเนาะมาจากพวกเผือกนะที่มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยก็กินได้บ้างเหมือนกันคราวนี้เนี่ยไปอ่านคอมเมนต์นึงบอกว่าถ้าไม่กินน้ำตาลเนี่ยเซลล์มะเร็งตายแต่เซลล์ปกติก็ตายไปด้วยสิงั้นคนที่งดน้ำตาลก็คือตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หมอจิมมี่ว่ายังไงบ้างอันนี้ต้องมาเข้าใจอีกแล้วนะครับคำว่าน้ำตาลนะครับเนาะความหมายน้ำตาลตรงนี้คือเราบ่งบอกว่าถ้าเขาไม่ได้กินน้ำตาลจาก good carbohydrate จริงเซลล์มะเร็งก็ตายเซลล์ปกติก็ตายเหมือนกันถูกต้องครับเพราะว่าร่างกายของเราเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายอะครับมันใช้ good carbohydrate หรือว่าน้ำตาลกลูโคสนะครับไม่ใช่น้ำตาลการปรุงแต่งหรือน้ำตาลที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถูกแล้วครับแต่คราวนี้เนี่ยเรื่องของน้ำตาลที่เป็นวัตถุดิบเติมแต่งตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นน้ำตาลที่อันตรายที่เราไม่อยากให้คุณกินหรือลดปริมาณนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำตาลปรุงแต่งที่ไม่ว่าจะเป็นแต่งรสแต่งสีแต่งกลิ่นต่างๆขนมต่างๆมากมายเนี่ยควรลดปริมาณให้เยอะที่สุดแต่น้ำตาลที่มาจาก good carb คุณก็ยังควรกินอยู่ดีเพราะมันมาจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้เผือกผักต่างๆนานาที่เราพูดมาทั้งหมดถูกไหมครับบางคนโทษอย่างเดียวอุ๊ยน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพน้ำตาลไม่ดีอย่างนั้นน้ำตาลไม่ดีอย่างนี้ก่อให้เกิดโรคนั้นก่อให้เกิดมะเร็งน้ำตาลเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้เกิดมะเร็งเหรอครับหมอเอมี่ไม่ใช่หลายปัจจัยมากมีหลายปัจจัยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าโทษว่าอุ๊ยน้ำตาลเหมาน้ำตาลหมดเลยมันไม่ดีสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งไม่ใช่นะครับการที่เราพูดถึงเรื่องของน้ำตาลที่ไม่ดีต่อโรคมะเร็งคือน้ำตาลปรุงแต่งที่คุณ
ปรุงเข้าไปในอาหารการกินแต่ยังไงคนที่เป็นโรคเรื้อรังโรคมะเร็งโรคไตโรคตับต่างๆยังไงคุณก็ยังต้องกิน good carbohydrate มีความเชื่อแปลกๆมากไม่กินน้ำตาลปรุงแต่งน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลขาวไปกินน้ำผึ้งดีกว่างงคนเรามันติดหวานกันขนาดนี้เลยเหรอ ที่แบบถ้าไม่น้ำตาลขาวไม่ได้น้ำตาลทรายแดงน้ำผึ้งถามว่าดีกว่าเรื่องของน้ำตาลขาวไหมก็ดีกว่าอันนี้เราพูดตามตรงมันดีกว่าแต่คุณค่าทางอาหารมันดีกว่านิดนึงแต่ถ้าคุณกินปริมาณมากเท่าเดิมก็แย่เหมือนเดิมใช่บางคนบอกไม่เป็นไรไม่กินน้ำผึ้งไปกินน้ำตาลปรุงแต่งน้ำตาลแอสปาร์แตมเป็นต้นนะครับดีกว่ามันขาดหวานชีวิตนี้ไม่ได้จริงๆนะครับน้ำตาลแอสปาร์แตมก็ไม่ดีเหมือนกันถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความหวานหรือสารปรุงแต่งเนี่ยควรลดปริมาณให้มากที่สุดหมอเข้าใจว่าบางคนบอกโอ้โหไม่ได้กินไม่ได้แบบถ้าหยุดหวานแล้วชีวิตนี้ตายนะครับเนาะก็ลดปริมาณไม่ถึงกับงดก็ได้หมอก็ยังมีกินบ้างนะครับเนาะแต่ต้องดูปริมาณว่าคุณกินเหมาะสมกับร่างกายหรือเปล่าครับใช่แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะเป็นพิทฟอลของหลายคนเนาะคือแบบว่านั่นกู๊ดคัพของหมอก็หมายถึงว่าผลไม้ทุกอย่างเลยหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่เนาะผลไม้หลายๆอย่างค่ะเมืองไทยเป็นประเทศที่เรามีผลไม้ที่อร่อยมากๆเนาะติดท็อปของโลกเลยนะคะโดยเฉพาะพวกทุเรียนมังคุดลำไยเงาะต่างๆเนาะอันเนี้ยมันจะมีค่าดัชนีน้ำตาลหวานสูงเกินไปเพราะว่าผลไม้ไม่ได้มีแค่กลูโคสบอกเราว่ามีฟรุกโตสค่อนข้างสูงด้วยแล้วหมอบอกเมื่อกี้บอกว่าการที่มีฟรุกโตสมากจนเกินไปจะทำให้มะเร็งบางอย่างเช่นมะเร็งตับเนี่ยโตได้เหมือนกันเราควรกินกู๊ดคาร์บหมายถึงดัชนีน้ำตาลไม่ควรสูงเกินไปใช่ไหมผลไม้ก็เหมือนกันควรจะเลือกผลไม้ที่ไม่หวานเนาะนะคะแล้วก็มีสีสันเหมือนภาษาอังกฤษเรียกว่าเรนโบว์ก็คือมี7สีต่อวันนั่นแหละควรจะกินเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อทำให้เราได้สารต้านอนุมูลอิสระด้วยเนาะไม่กินเลยได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะควรจะกินแต่ควรจะบาลานซ์ด้วยหลายคนความคิดเยอะแยะความเห็นเยอะแยะมากมายดังนั้นผลไม้ดองกินได้สิคะผลไม้แช่อิ่มกินได้ค่ะเพราะเป็นผลไม้เหมือนกันหมดเลยผลไม้แปรรูปกินได้ไหมคะเนี่ยยิ่งแย่กว่าเดิม นะครับ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์ทำขึ้นมาที่มันแปรรูปไปแล้วคือน้ำตาลในอาหารนั้นมันสูงกว่าเดิมอยู่แล้วแน่นอนเพราะโดนเปลี่ยนรูปไปเพราะฉะนั้นเนี่ยกินอะไรที่เป็นธรรมชาติมีน้ำตาล GI ค่า GI ต่ำดีที่สุดคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโปรตีนบ้างมีข้อมูลมาบอกว่ากินเนื้อแดงแล้วเป็นมะเร็งก็เลยหันมากินโปรตีนจากพืชแทนแต่พอกินโปรตีนจากพืชขาดโปรตีนอีกขาดกรดอะมิโนแอซิดอีกสรุปกินโปรตีนจากพืชหรือจากเนื้อสัตว์มันดีกว่ากันนะครับจริงต้องบอกว่าต้องดูก่อนว่าคนนั้นที่กินนะคะเขามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะการที่เราบอกว่าการกินโปรตีนเนื้อแดงเนี่ยแล้วทำให้เป็นมะเร็งถามว่าจริงไหมจริงนะคะเนาะแต่ว่ามะเร็งกลุ่มนั้นอาจจะเป็นมะเร็งพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะในเนื้อแดงส่วนใหญ่จะมีไขมันเนาะแล้วก็เนื้อแดงส่วนใหญ่บางทีจะทำเป็น processed food เช่นแฮมไส้กรอกเป็นต้นนะหรือเบคอนนะคะซึ่งกลุ่มที่เป็น processed นะคะชัดเจนมากๆนะหรือว่ากลุ่มเนื้อแดงที่มีไขมันก็ชัดเจนมากๆว่าจะทำให้คนที่เป็นมะเร็งลำไส้อยู่แล้วค่ะเป็นได้หนักขึ้นเนาะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งลำไส้อะค่ะก็ควรที่จะงดเนื้อแดงงดพวกโปรเซสจากเนื้อแดงลงนะคะเนาะแล้วก็กินเป็นแพนส์เบสได้ก็จะดีกว่าชัดเจนแต่การที่คุณกินแพนส์เบสอะค่ะหรือว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าบางอย่างสารอาหารจะไม่ถึงเนาะเช่นธาตุเหล็กอะค่ะธาตุเหล็กที่อยู่ในพืชอะค่ะกับธาตุเหล็กที่อยู่ในเนื้อแดงจะไม่เหมือนกันเนาะเราเรียกว่าฮีมกับนอนฮีมหมายถึงอะไรเป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในเนื้อแดงที่ร่างกายกินปุ๊บมันดูดซึมได้ดีมากนะคะนอนฮีมเนี่ยจะเป็นธาตุเหล็กที่พบในพืชเป็นหลักเนาะกินเข้าไปแล้วอ่ะมันจะดูดซึมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต่างกันหลายเปอร์เซ็นต์มากๆคราวนี้เนี่ยคนที่กินโปรตีนจากพืชเนี่ยก็เลยอาจจะขาดธาตุเหล็กได้กับอันที่2ที่ขาดได้ชัดเจนก็คือวิตามิน B12 เพราะวิตามิน B12 ส่วนใหญ่อยู่ในเนื้อแดงเช่นเดียวกันคราวนี้เราก็เลยต้องดูก่อนว่า1เราเป็นมะเร็งประเภทไหนถ้าคุณเป็นแบบว่าอย่างบอกแล้วว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยก็ควรที่จะงดแต่ถ้าคุณเป็นมะเร็งแบบอื่นๆอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องงดมากขนาดนั้นกับอันที่2ที่ต้องดูชัดเจนคือต้องดูว่าลำไส้ของคุณมีปัญหาไหมเช่นถ้าลำไส้ของเราค่อนข้างคุณภาพดีมากขับถ่ายดีจุลินทรีย์ดูแล้วค่อนข้างใช้ได้กินโปรตีนจากเนื้อแดงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ในทางกลับกันถ้าคุณเป็นคนชอบท้องผูกอยู่แล้วหรือท้องเสียง่ายอยู่แล้วท้องอืดท้องเฟ้อตลอดเนี่ยมีจุลินทรีย์ไม่ดีแน่นอนกินพวกโปรตีนเนื้อแดงเข้าไปแน่นอนทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะคราวนี้เมื่อกี้หมอไม่บอกว่าถ้าสำหรับคนที่กินโปรตีนจากพืชเนี่ยก็เขาจะขาดเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุบางตัวถูกไหมครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาพูดเรื่องของแค่กรดอะมิโนที่เป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยเราจริงๆสามารถกินได้ครบเท่ากับกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยทีเดียวนะครับคือหลักๆเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนที่3คนอาจจะกังวลที่กินไม่ถึงจากพืชเนาะมันมีไกลซีนลูซีนและเมทิโอนีนกรดอะมิโน3ตัวเนี้ยคือกินจากพืชครบไหมครบได้แต่มันต้องกินเยอะและหลากหลายชนิดมากๆไม่ใช่ว่ากินแต่เต้าหู้ถั่วเหลืองไม่ใช่คือมันต้องแบบเยอะแบบหลากหลายในจานนึงต้องมีหลากหลายสีหลากหลายชนิดจากพืชหมดเลยคุณถึงจะกินกรดอะมิโนครบเท่ากับเนื้อสัตว์แต่ไม่ได้พูดเรื่องของธาตุเหล็กหรือวิตามิน B12 นะอันนี้มันน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของการเลือกกินโปรตีนจากพืชแน่นอนอย่างแรกคือถั่วหลากหลายชนิดถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงถั่วลูกไก่ทุกอย่างไม่ใช่แค่ชนิดเดียวคุณต้องกินถั่วหลากหลายชนิดอันที่2ก็คือพวกเปลือกแข็งต่างๆนะครับพวกแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทเลือกพูดไปนะครับอันที่2นมจากพืชเหมือนกันเมื่อกี้นมแอลมอนด์นมพิสตาชิโอกินหลากหลายให้มากยิ่งขึ้นอีกอันนึงก็คือเรื่องของโปรตีนเกษตรโปรตีนเกษตรก็มีคุณค่าทางอาหารเหมือนกันเรื่องของโปรตีนกรดอะมิโนต่างๆเทมเป้เต้าหู้นะครับเนาะก็ลองดูว่าสารอาหารที่อยู่บนจานของคุณเนี่ยควรมีหลากหลายมากเรื่องของโปรตีนนะครับเนาะโปรตีนที่มาจากพืชแน่นอนมันก็จะมีประโยชน์บางอันที่ดีกว่าการกินเนื้อแดงละกันนะครับเช่นเรื่องของไม่มีไขมันไม่ดีที่มาอยู่ในเรื่องของโปรตีนพืชเพราะฉะนั้นเรื่องของความเสี่ยงจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจไขมันในเลือดสูงก็จะลดน้อยลงนะครับโปรตีนแน่นอนจากพืชเนี่ยมีใยอาหารค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ระบบการขับถ่ายก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับคราวนี้หลายคนไม่มีเวลาจะกินหมายถึงว่าต้องทำงานทั้งวันก็เลยเอาอาหารเสริมรูปแบบเวย์โปรตีนมากินทดแทนหลายคนสงสัยมากสรุปแล้วเวย์โปรตีนเป็นอาหารแปรรูปหรือเปล่าและถ้ากินเวย์โปรตีนนานๆเนี่ยจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าจริงๆก็ต้องบอกว่าเวย์โปรตีนคือสกัดมาจากนมถูกไหมครับเนาะแล้วเขาเอาไขมันออกเอาคาร์โบไฮเดรตออกแล้วเหลือแต่โปรตีนเข้มข้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นคนทำแน่นอนมันคือ processed food หรืออาหารแปรรูปแน่นอนแต่เป็นอาหารแปรรูปที่มีคุณค่าทางอาหารนะครับแต่บางคนบอกว่าไม่จริงเวย์โปรตีนเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งลำไส้จริงๆต้องบอกก่อนนะครับเวย์โปรตีนไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งลำไส้แต่ที่บางคนบอกว่าเอ๊ะมันเกิดมะเร็งลำไส้เพราะฉันกินเวย์โปรตีนคุณต้องไปดูว่าเวย์โปรตีนของคุณมีคุณภาพหรือเปล่าเพราะเวย์โปรตีนบางอันเนี่ยเป็นอัลตร้าโปรเซสเลยนะเป็นอัลตร้าโปรเซสคือแบบแปรรูปขั้นเทพที่สุดเลยมันเหมือนแบบพวกแฮมไส้กรอกอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วแต่งรสแต่งสีแต่งกลิ่นใส่น้ำความหวานเข้าไปหวานจัดมากอะไรเงี้ยแน่นอนเวย์โปรตีนพวกนี้ไม่มีคุณภาพทำให้ร่างกายคุณเสียเข้าไปอีกนะครับเนาะแล้วบางอันเนี่ยอาจจะมีพวกแบบสารปรุงแต่งหรือสารโลหะหนักเข้าไปด้วยเพราะไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกเวย์โปรตีนมากิน1ต้องดูให้ได้ว่ามันเป็นเวย์โปรตีนชนิดไหน2ดูว่าคุณภาพมันถึงหรือเปล่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกรดที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับเนาะข้อดีของการกินเวย์โปรตีนเนี่ย1คุณไม่มีเวลามันอาจจะเป็นออปชันหนึ่งละกันที่คุณสามารถกินโปรตีนให้ถึงแต่วันนะครับเนาะอันที่2ก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราในนั้นเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าแลคโทเฟอรินซึ่งดีต่อเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะครับนอกจากเวย์โปรตีนแล้วไม่ว่าจะเป็นผงผักผงไฟเบอร์แพนเบสต่างๆพวกนี้เนี่ยถามว่าดีต่อร่างกายไหมดีเรื่องของระบบลำไส้เป็นพรีไบโอติกนะครับเนาะแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยสร้างโพสต์โปรไบโอติกออกมาอีกนะครับเนาะแต่เหมือนกันคุณภาพเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับคุณภาพของผงผักผงไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยว่ามันถึงไหมนะครับได้มาตรฐานหรือเปล่าผักเนี่ยล้างสารเคมีอะไรออกมาด้วยแต่มันก็ดูยากแล้วแต่มันก็ดูยากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าการกินรูปแบบเวย์โปรตีนหรือผงผักผงอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริมคุณต้อง make sure หรือว่าแน่ใจก่อนว่าอาหารหลักของคุณน่ะต้องกินให้ถึงก่อนแล้วถ้าคุณกินไม่ถึงค่อยเอาพวกนี้มาเสริมนะครับงานวิจัยทุกงานวิจัยบอกเหมือนกันหมดว่าการที่เราจะดูแลสุขภาพได้ดีเราต้องกินอาหารที่มาจากธรรมชาติหลากหลายมากนะครับเนาะอันที่3ก็คือต้องเหมาะสำหรับตัวคุณไม่ใช่ว่าคุณไปก๊อปปี้คนอื่นมาแล้วมากินกับเรามันไม่อาจจะเหมาะสำหรับตัวคุณก็ได้และพยายามพวกของอาหารเสริมกินในเครื่องของ moderation คือกินให้พอเหมาะก็พอเอาอาหารจริงให้ดีก่อนครับใช่เพราะอันนี้อยากจะเน้นนิดนึงว่าถ้าบางคนอย่างเงี้ยเขาแพ้นมเนาะเวย์โปรตีนก็อาจจะไม่เหมาะกับคนนั้นๆก็ได้หรือว่าถ้าคนนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องจุลินทรีย์ลำไส้ที่เขาบอกว่าท้องอืดง่ายท้องเฟ้อง่ายการที่คุณจะกินโปรตีนจากผักหรือจากพืชก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้ฉันแต่ละคนเลยอยากบอกว่าไม่มีอะไรดีที่สุด
สุดไม่มีอะไรยากที่สุดต้องดูก่อนว่าคนนั้นๆเหมาะกับอาหารประเภทนั้นๆหรือเปล่านอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของไขมันใน EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการเลือกน้ำมันมาใช้ทำอาหารของเราแต่ว่าคุณหมอได้บอกไปว่าใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่อีกเพจหนึ่งหมอบอกว่าใช้น้ำมันมะพร้าวดีต่อสุขภาพสรุปมันเป็นยังไงครับต้องบอกก่อนว่าน้ำมันมะพร้าวอะค่ะเป็น saturated fat เนาะก็คือเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวเนาะซึ่งโอเมก้า 6อะค่ะถ้าเราได้รับอย่างพอดีโอ้โหดีต่อร่างกายมากเลยช่วยลดการอักเสบนั่นแต่ว่าถ้ามันได้รับมากเกินไปเนาะเช่นคุณเอามาทอดแล้วมันน้ำมันเยอะมากๆเนี่ยก็มันจะทำให้เกิดการอักเสบได้ที่อเมริกาค่ะเขามีงานวิจัยค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าถ้าคุณเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะกินเยอะจนเกินไปเนาะจะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองหรือแม้กระทั่งเป็นสโตรกค่อนข้างง่ายเนาะฉะนั้นอันนี้มีงานวิจัยชัดเจนน้ำมันมะพร้าวสามารถกินได้แต่ต้องพอดีอันที่มีงานวิจัยชัดเจนว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดียังไงเช่นผมโอเคถ้าคุณมาทำมาสาทาผมมาผิวโอเคสุขภาพช่องปากค่อนข้างโอเคและที่สำคัญถ้าคุณกินแต่พอน้อยนะคะเช่นอาจจะเอาแบบน้ำมันมะพร้าวมากินสักแค่1 ช้อนชาอย่างเงี้ยเพื่อลดอาการหิวหรือ craving ได้ก็จะทำให้อาหารอยู่ท้องของเราได้มากขึ้นก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เนาะอันนี้คือเหตุผลสำคัญของน้ำมันมะพร้าวที่ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าเราจะพูดในเรื่องของการทำอาหารมันอีกเรื่องนึงเพราะการทำอาหารหมายถึงว่าคุณต้องเอาไปผัดคุณต้องเอาไปทอดซึ่งใช้โดนความร้อนและใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะอันนี้ต้องไปดูก่อนว่าน้ำมันแต่ละชนิดอ่ะเขาเรียกว่ามี smoke point หรือจุดเกิดควันที่เท่าไหร่เนาะซึ่งน้ำมันที่มีจุดเกิดควันได้ค่อนข้างสูงคือสูงถ้าดีนะต่ำคือไม่โอเคสูงที่ค่อนข้างโอเคก็คือจะเป็นพวกน้ำมันอะโวคาโดกับน้ำมันรำข้าวเนี่ยถือว่าค่อนข้างเซฟมากๆคือเอามาใช้ทำกับข้าวได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าคุณจะเอาน้ำมันพวกน้ำมันมะพร้าวนะคะหรือว่าน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันโอลิฟออยล์อย่างเงี้ยน้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะมี smoke point ค่อนข้างต่ำอันนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับการทอดเท่าไหร่ก็เลยต้องดูก่อนว่าน้ำมันมะพร้าวที่เราจะใช้ควรเป็นชนิดไหนแล้วใช้เพื่ออะไรถ้าอยากกินเยอะๆก็คือไม่เหมาะแน่นอนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของน้ำตาลกลูโคสนะครับโปรตีนแล้วก็ไขมันละกันนะครับเราก็มาดูว่าเราจะเอาเลือกพวกนี้อาหารแต่ละประเภทเนี่ยมาเลือกใช้มันยังไงกินยังไงให้มันดีต่อสุขภาพของเราครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า5คนนี้เนี่ยควรกินอาหารประเภทแป้งโปรตีนไขมันยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลย5คนนี้เนี่ยมีอาหารอะไรที่ไม่ควรกินบ้างครับที่แบบเหมือนกันทุกคนเลยที่แบบ general แบบควรแนะนำทั่วๆไปเลยหมอเอมี่ที่ไม่ควรกินก็คือ ultra processed food หรือ processed food เนาะก็คือว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วมันไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นอะไรโดยเฉพาะถ้ามันมีการใส่สารใส่สีปรุงแต่งค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่ควรกินเยอะอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าการกินเหล่านั้นจะทำให้เกิดโทษนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันมะเร็งต่างๆเนาะก็คือควรจะไม่กินอยู่แล้วอันนี้อันที่1เนาะอันที่2ที่ชัดเจนมากๆก็คือถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเลิกกินอาหารใช่ไหมมันก็ไม่ควรอะไรที่มันมีคำว่า glycemic index สูงเกินไปน้ำตาลที่สูงเกินไปเนาะอันนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่าค่าดัชนีน้ำตาลของอาหารแต่ละอย่างค่ะควรเป็นกลางหรือต่ำอย่างเนี้ยกินได้ค่อนข้างโอเคแต่ถ้ามันสูงอยากเป็น cheat day หรือว่าวันที่คุณแบบกินแบบ1 เดือนครั้งนึงเนี้ยอาจจะทำได้เนาะอันนี้ชัดเจนมากๆกับอันที่3อะค่ะที่ไม่ควรกินเลยแน่ๆก็คือพวกน้ำหวานนะคะพวกแอลกอฮอล์ต่างๆอันนี้ก็คือไม่ควรกินเลยเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นโซดาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะหรือว่าไม่ว่ามันจะเป็นแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะดีกรีเท่าไหร่ก็ตามแน่นอนว่าตับคุณทำงานหนักเกินไปก็ไม่ควรกินเลยคราวนี้อาหารพวกนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ควรกินอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามันส่งโทษต่อร่างกายซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นงดได้งดหรือไม่งั้นก็ลองลดปริมาณก่อนนะครับเนาะอาหารที่ทั่วไปที่ทุกคนสามารถกินได้แน่นอนโปรตีนนะครับเนาะโปรตีนจากเนื้อสัตว์โปรตีนจากพืชแต่ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ขอให้เป็นไขมันต่ำนะครับธัญพืชทุกชนิดนะครับเนาะผักหลากหลายสีหลากหลายยิ่งสีเยอะยิ่งดีต่อร่างกายเพราะคุณได้เรื่องของคุณค่าทางอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของใยอาหารไฟเบอร์ก็สำคัญน้ำดื่มต้องกินให้ถึงในแต่ละคนและอันสุดท้ายก็คือแป้งที่ดีนั่นเองครับคราวนี้เรามาพูดถึงขอคนแรกก่อนนะครับเนาะหมอเอมี่ว่าคนแรกที่เป็นผู้หญิง PCOS แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรกินยังไงบ้างครับเผอิญว่าเนื่องจากว่าเขามีเป็น PCOS ด้วยก็คือมีเรื่องอาจจะมีปัญหาเรื่องของอินซูลินนะคะเนาะกับฮอร์โมนผู้ชายค่อนข้างเยอะถ้าจะพูดถึงเรื่องของ PCOS ก่อนอันดับแรกก็คือค่าน้ำตาลคนกินเป็น good carb นะคะแล้วก็ทิ้ง processed food เหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วเนาะฉะนั้นค่าน้ำตาลนะคะควรกินอะไรที่มีดัชนีน้ำตาลกลางหรือต่ำโดยเฉพาะต่ำคนเน้นนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณกินอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเนี่ยอินซูลินมันจะไม่สูงขึ้นเร็วผิดปกติค่าน้ำตาลไม่สูงขึ้นเร็วผิดปกติก็จะทำให้ไม่ค่อยมีความเสี่ยงนะคะที่จะเป็นเบาหว
หวานได้ในอนาคตเนาะอันนี้อันที่1ที่เขาควรจะกินนะคะอันที่2นะคะที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเนื่องจากว่าเขามีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเนาะคนนี้การกินจะพิเศษนิดนึงอาจไม่จำเป็นต้องกินแบบมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมันทั่วไปไงฉันคนนี้อาจต้องกินเป็นมื้อเล็กลงไหมเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับด้วยว่าช่วงนั้นๆนะคะที่เขาเป็นกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนของเขาเป็นยังไงเนาะนะคะถ้าแบบว่ามันค่อนข้างรุนแรงอาจจะต้องกินมื้อเล็กนิดนึงแต่ทยอยหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นตัวที่ควบคุมได้เนาะก็อาจจะกินแบบมื้อใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ต้องซอยย่อยอยู่ดีเนาะและที่สำคัญคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะอันที่ไม่ควรกินมากๆก็คือ1เผ็ดมากเกินไปนะคะเป็นรสจัดนะคะเนาะหรือเปรี้ยวมากเกินไปเพราะมันจะทำให้กรดไหลย้อนเป็นได้มากขึ้นเนาะ2ต้องดูก่อนว่าของเขาเนี่ยค่ะเขากินไขมันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะบางทีการที่เรากินไขมันเยอะมากๆมันก็ทำให้กรดไหลย้อนแบบเลอะขึ้นบ้างอะไรได้มากเหมือนกันฉะนั้นเผ็ดมากไปนะคะมันมากไปก็ไม่ค่อยเหมาะแล้วก็อันที่3นะคะเนาะลิงก์กลับมานิดนึงกับคนที่เป็นPCOS เนาะนะคะก็คือควรจะมีอะไรที่มันมีหลากหลายสีสันเพราะการที่คุณนอกจากมีดัชนีน้ำตาลต่ำแล้วค่ะหลากหลายสีสันเราเรียกว่าโพลีฟีนอลนะคะของอาหารมันจะเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบเนาะฉะนั้นถ้าคนที่เป็น PCOS กินอาหารที่ลดการอักเสบได้ค่อนข้างดีจะทำให้ฮอร์โมนที่เขามีอะค่ะฮอร์โมนผู้หญิงฮอร์โมนผู้ชายบาลานซ์ได้มากขึ้นนั่นเองเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆอีกอย่างนึงอยากเสริมเรื่องของคนที่เป็น PCOS เนี่ยเราก็จะแนะนำรายการกินธัญพืชต่างๆหรือ seed cycling นะครับไม่ว่าจะเป็นการกินเมล็ดฟักทองนะครับเนาะเมล็ดทานตะวันนะครับเนาะเมล็ดแฟกซีสหรือว่าเมล็ดงาดำนั่นเองเมล็ดพวกนี้ธัญพืชเนี่ยมันช่วยการปรับเปลี่ยนเรื่องของฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายตามประจำเดือนของคุณและช่วยลดการอักเสบเรื่องของคุณค่าทางอาหารมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็น PCOS อาจจะเสริมพวกนี้เข้าไปในอาหารแต่ละคุณก็ได้อาจจะใส่เข้าไปในข้าวในโยเกิร์ตในน้ำปั่นของคุณก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับและทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเรามาดูคนที่2ดีกว่าเรื่องของคนผู้ชายคนนี้อย่างเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับเนาะเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยต้องลดเพราะคนนี้เขาดื่มหนักนะครับแต่โชคดีที่เป็นคนดื่มหนักแต่ยังรักษาสุขภาพเป็นคนออกกำลังกายอย่างแรกหมอก็จะแนะนำดื่มปริมาณให้น้อยที่สุดละกันนะครับอันที่2ก็คือเขาอยากเน้นเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าการออกกำลังกายของเขามันหนักแค่ไหนถ้ามันหนักจริงๆเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเขาก็ควรกินโปรตีนอย่างน้อย 1.5 ถึง 2 กรัมต่อวันต่อน้ำหนักตัวของเขานะครับก็ดูให้โปรตีนมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าแล้วก็แบ่งเนาะไม่ใช่ว่ากินสมมติยกตัวอย่างสมมติเขาต้องกิน100 กรัมโปรตีนอัด100 กรัมมื้อเช้ามื้อเดียวไม่ได้คือ100 กรัมคือทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นน่ะแบ่งแต่เช้าอาจจะ30 กรัมตอนเที่ยงแบ่ง30ตอนเย็นแบ่ง30ก่อนนอนนิดหน่อยก็ได้นะครับเพื่อทำให้ร่างกายมีการดูดซึมโปรตีนที่เหมาะสมและตลอดเวลามันจะได้มีการซ่อมแซมเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นอันที่2คนนี้เนี่ยเขาออกกำลังกายเป็นประจำเพราะฉะนั้นยังไงคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่ดียังต้องจำเป็นไม่งั้นคุณไม่มีแรงคุณจะเอาแรงมาจากไหนนะครับกู๊ดคาร์โบไฮเดรตหรือกู๊ดคาร์บต้องกินให้ถึงเหมือนกันและอันสุดท้ายคือไขมันดีนะครับพยายามทำให้อาหารเนี่ยมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นและสำหรับถ้าใครต้องการเพิ่มน้ำหนักและเพิ่มกล้ามเนื้อต้องกินเพิ่มมากขึ้นกว่าน้ำหนักตัวของเขาจะด้วยซ้ำค่ะนะคะแล้วก็คนที่ไปนะคะคนที่3นะคะคุณแม่นะคะที่มีปัญหาเรื่องของเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะเนาะเป็นไทรอยด์นะคะแล้วก็ท้องผูกด้วยเนาะคันนี้แนะนำว่าโปรตีนเนี่ยต้องถึงเหมือนกันนะคะอันนี้ชัดเจนมากๆเพราะว่าไทรอยด์ส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าฮอร์โมนเนี่ยสร้างมาจากโปรตีนเนาะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ต่ำแปลว่า1โปรตีนคุณอาจจะกินไม่ถึงไหมนะคะเนาะชั้นโปรตีนจำเป็นต้องกินให้ถึงอย่างน้อยก็คือ 0.8 นะคะถึง1เนาะต่อน้ำหนักตัวนะคะเนาะอันที่2ที่ชัดเจนมากๆนะคะก็คือพวกแร่ธาตุนะคะที่เราพูดไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นไอโอดีนนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเซเลเนียมต่างๆเนาะสังกะสีนะต้องถึงนะคะฉะนั้นธัญพืชต่างๆก็เลยจำเป็นมากๆเนาะธัญพืชก็คือที่หมอจิมมี่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดฟักทองนะคะหรือถั่วเปลือกแข็งเนาะก็อยากให้กินโดยเฉพาะคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าถั่วบราซิลเนาะบราซิลนัทนะคะจะเป็นถั่วก้อนใหญ่ๆนะมีเซเลเนียมเยอะมากนะคะซึ่งค่อนข้างดีกับไทรอยด์เนาะแต่ถัดมานะคะนอกจากตัวไทรอยด์เองก็อยากให้งดบางอย่างเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์มาจากพวกแป้งสาลีเพราะมีงานวิจัยเหมือนกันว่าถ้าคุณกินแป้งสาลีค่อนข้างเยอะค่ะแล้วร่างกายเราหรือลำไส้เราไม่ค่อยดีมันอาจจะไปเอฟเฟกต์ต่อการสร้างของฮอร์โมนไทรอยด์ได้เหมือนกันนะคะเนาะถัดมาก็คือภาวะเข้าสู่ perimenopause หรือเข้าสู่วัยทองเนาะฉะนั้นถ้าเขามีลำไส้ที่ค่อนข้างโอเคถั่วเหลืองธรรมชาติควรจะกิน
เว้นวรรคนิดนึงถั่วเหลืองธรรมชาติเนาะเช่นไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ธรรมชาตินะคะเต้าหู้เนาะเทมเป้อย่างเงี้ยค่ะสามารถทานได้เพราะพวกเนี้ยค่ะจะเป็นไฟโตเอสโตรเจนเนาะแล้วทำให้เหมือนกับว่าอาการที่จะเป็นวัยทองเนี้ยมีไม่มากจนเกินไปนะคะแล้วก็แน่นอนคือสีสันก็ต้องกินอยู่แล้วเพราะถ้ากินสีสันถึงนะคะก็จะช่วยลดการอักเสบที่มีปัญหาจากไทรอยด์อยู่แล้วอีกอันนึงก็คือด้วยความว่าเขากำลังเข้าสู่ภาวะเข้าสู่วัยทองเนี่ยผักบางชนิดเช่นพวก cruciferous vegetable หรือผักที่มาจากพวกตระกูล broccoli cauliflower kale หรือบอกชอยเป็นต้นพวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้ป้องกันหรือลดภาวะอาการวัยทองต่างๆได้นะครับแต่อย่างนึงคือคนนี้ไทรอยด์ต่ำเข้าสู่วัยทองแล้วอ้วนอีกอ้วนอีกเนี่ยยังไงโปรตีนก็ยังต้องกินให้ถึงนะครับแค่อาจจะไปลดแป้งลดกู๊ดคาร์บลงก็ได้นะครับเช่นมื้อเช้ายังกินมื้อเที่ยงยังกินแต่ไปลดหรืองดมื้อเย็นเลยก็ได้ปริมาณลดของแป้งเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องอยากให้เขาน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติถูกไหมครับและอันสุดท้ายอย่าลืมการที่คุณเป็นไทรอยด์ต่ำคุณมีระบบการเผาผลาญที่ต่ำยังไงคุณแม่ต้องออกกำลังกายอยู่ดีใช่แล้วก็ต้องเป็นออกกำลังกายในประเภทพวกเวทเทรนนิ่งด้วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่เพราะว่าปัญหาคือผู้หญิงส่วนใหญ่อะค่ะพอเราหลังเกิน30แล้วอะกล้ามเนื้อมันจะลดลงค่อนข้างเร็วนะตอนแรก 1% ก่อนพอเลข4อาจจะเริ่ม 2% แล้วฉะนั้นถ้าคุณไม่มีกล้ามเนื้อยังไงก็อ้วนแล้วอีกการนึงของคุณแม่ที่ชัดเจนก็คือเรื่องของอาการท้องผูกเนาะซึ่งท้องผูกของคุณแม่ต้องไปดูก่อนว่าไทรอยด์เขาบาลานซ์ยังมันอาจจะเป็นจากไทรอยด์ได้ฉะนั้นถ้าไทรอยด์ยังไม่บาลานซ์ให้ไปบาลานซ์ไทรอยด์ก่อนเนาะแต่ถ้าไทรอยด์บาลานซ์แล้วยังท้องผูกอะแปลว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลำไส้แล้วเนาะว่าอาจจะมีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเยอะไหมนะคะเนาะหรือว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละวันเนี่ยแอคทิวิตี้ไม่มากพอหรือเปล่าฉันถ้าแอคทิวิตี้ไม่มากพอก็ต้องเดินให้ถึงเช่นสเต็ปแต่ละวันเนี่ยต้องถึงประมาณ 5-6,000 ก้าวขึ้นไปนะคะทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวเนาะและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือกากใยอาหารว่าเขามีการกินเนี่ยกากใยอาหารถึงไหมเพราะถ้าคุณไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นไฟเบอร์การเคลื่อนไหวของลำไส้มันจะช้าอยู่แล้วเนาะฉันไปเน้นนิดนึงว่าเป็นจากไทรอยด์หรือเปล่าถ้าเป็นจากไทรอยด์เติมไทรอยด์ก่อนนะหรือถ้าเป็นจากพวกแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนาะก็ไปแก้ที่ไลฟ์สไตล์ค่ะแล้วก็สุดท้ายดื่มน้ำให้ถึงด้วยไม่ใช่ว่ากินทุกอย่างแต่ไม่กินน้ำเลยมีนะคนไข้มาบอกว่าก็กินน้ำกาแฟกินน้ำอัดลมมันมีน้ำอยู่ในนั้นนับเป็นน้ำไหมคะเจอเหมือนกันไม่นับนะครับน้ำเราพูดถึงคือน้ำเปล่านะครับเปล่าเท่านั้นนะครับเรามาคนต่อไปดีกว่าคนนี้เป็นอะไรมานะคนนี้นะคะคุณพ่อนะคะมีปัญหาเรื่องของเคยเป็นมะเร็งลำไส้แล้วแต่รักษาหายแล้วนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเบาหวานกับคอเลสเตอรอลณปัจจุบันคนนี้นี่ด้วยความว่าถ้าเราต้องมาแยกก่อนว่าเขาเป็นเบาหวานชนิดไหนและควบคุมได้หรือเปล่าสมมุติเอาเป็นแบบควบคุมได้ละกันไม่ว่าจะเป็นเบาหวานที่ควบคุมไม่ดีหรือควบคุมได้อยู่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเรื่องของแป้งนะครับเนาะเราก็จะแนะนำว่ากินแป้งให้มันเหมาะสมละกันนะครับอย่างเช่นมื้อเช้ากินได้มื้อเที่ยงกินได้แต่มื้อเย็นก็อาจจะลดไปก่อนก็ได้นะครับแต่ก็เหมือนกันคือเน้นโปรตีนและไขมันดีเพิ่มเข้าไปคุณพ่อเราไม่รู้ว่าออกกำลังกายหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเนี่ยการกินโปรตีนก็ควรขั้นต่ำก็คือ1 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันนะครับแล้วก็โปรตีนหลากหลายชนิดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโปรตีนขาวโปรตีนจากไข่ไก่หรือว่าโปรตีนจากพืชก็สามารถทานได้หมดนะครับแล้วก็ให้เน้นต่อเรื่องของการออกกำลังกายอยู่ดีเพราะยังไงผู้ชายถ้าเราไม่ออกกำลังกายพอเกินอายุ40ขึ้นไปแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเราจะค่อยๆลดลงอย่างน้อย 1% ต่อปีการเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายโดยการออกกำลังกายและกินโปรตีนกับไขมันดีให้ถึงก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันขออยากเสริมนิดนึงเนื่องจากว่าคุณพ่อค่ะมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะเนาะบวกกับเรื่องของเคยเป็นมะเร็งลำไส้มาก่อนฉะนั้นคนที่เคยเป็นมะเร็งลำไส้ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของเนื้อแดงติดมันเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณกินเนื้อแดงติดมันนะคะแล้วคุณเคยเป็นมะเร็งลำไส้มาก่อนหมายถึงว่าจุลินทรีย์ในลำไส้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าอาจจะมีพันธุกรรมที่สามารถเป็นมะเร็งลำไส้ได้ง่ายชั้นเนื้อแดงอาจจะต้องกินให้น้อยนะคะเนาะหรือว่าอาจจะกินเนื้อขาวไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณมีจุลินทรีย์ไม่ดีแล้วคุณมีพันธุกรรมที่จะเป็นคอเลสเตอรอลได้ง่ายอยู่แล้วอะค่ะมันจะทำให้เกิดสารที่เรียกว่า TMAO ซึ่ง TMAO เนี่ยเป็นสารที่เกิดจากจุลินทรีย์เนาะไม่ดีบวกกับไขมันนะคะอิ่มตัวที่กินเข้าไปปุ๊บนะคะจากเนื้อสัตว์เนาะสร้างสารตัวนี้ขึ้นมาซึ่งสารตัวนี้พอเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยทำให้ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันพอกตับนะคะเรื่องของคอเลสเตอรอลเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องของมะเร็งลำไส้เป็นได้หมดเลยนะคะฉะนั้นคุณพ่ออาจจะเน้นเรื่องของเนื้อแดงน้อยหน่อยหรืองดไปเลยนะคะเพื่อที่ระวังในเรื่องของคอเลสเตอรอลเนาะแล้วก็ในเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะส่วนคนสุดท้ายนะคะก็คือคนที่เป็นมะเร็งเต้านมอยู่นะคะราคา24นะคะแต่ว่าวงเล็บกำลังรักษาอยู่นะบวกกับว่าน้ำหนักน้อยนะคะแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ยคนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ถ้าเป็นไปได้อะค่ะอาหารเนี่ย1ไม่ควรงดเลยที่เราบอกไปแล้วเนาะ fasting ไม่ควรทำนะคะแล้วก็2นะคะอาหารจริงๆอะไม่ค่อยอยากจำกัดเท่าไหร่เพราะปกติแล้วคนไข้กลุ่มนี้ค่ะที่ได้รับการรักษาอยู่เนี่ยบางทีเขาจะมีอาการผะอืดผะอมอยู่แล้วพอผะอืดผะอมอยู่แล้วอะค่ะเขากินได้น้อยไม่ค่อยมีความอยากอาหารถ้าเราไปกำจัดอาหารมากๆเนี่ยบางทีคนไข้กินไม่ได้เลยนะอันนี้เรื่องที่สำคัญแล้วบางทีอารมณ์ก็อาจจะแบบค่อนข้างดาวนิดนึงแต่อันที่ไม่ให้กินแน่นอนชัดเจนเนาะก็อาจจะเป็นอาหารแปรรูปที่เราพูดไปแล้วเนาะนะคะอันที่2ก็คืออาหารที่อาจจะลดเผ็ดไปนะคะจัดไปหรือมันเพราะว่าอะไรเพราะเขาผะอืดผะอมอยู่แล้วไงถ้าคุณกินเผ็ดมากไปนะคะหรือมันมากไปก็จะทำให้รู้สึกขึ้นไส้อาเจียนได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ถัดมาเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ต้องเน้นนะคะกู๊ดคาร์บบวกโปรตีนต้องถึงมากๆเลยอย่างที่เราบอกไปแล้วเพราะว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งอะค่ะเขาต้องการใช้พลังงานมากกว่าคนทั่วไปเนาะฉะนั้นเราจะบอกว่า1:1โปรตีนอาจจะไม่ได้เนาะอาจจะต้อง2:1เลยด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าถ้าโปรตีนไม่ถึงกล้ามเนื้อสลายเป็นซาโคพีเนียด้วยซ้ำเนาะนะคะหรือภาวะที่ทำให้ร่างกายเขาเนี่ยไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะคะเนาะอันนั้นก็คือต้องระวังฉะนั้นคนไข้คนนี้อยากบอกว่าไม่อยากไปควบคุมเยอะเกินนะคะแต่อะไรที่มันแย่มากไปก็คือไม่ค่อยโอเคเนาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคนนี้อาจจะต้องดูได้ว่าการที่เขานอนไม่หลับอะนอกจากสารอาหารหลักแล้วเนาะพวกไมโครนิวเทรียนต์ถึงหรือเปล่าเพราะบางทีคนไข้มะเร็งอะค่ะวิตามินดีก็อาจจะขาดนะเพราะคุณไม่ค่อยได้ออกกำลังกายถูกไหมคะหรือว่าวิตามินบีอาจจะขาดได้เพราะจากยาคีโมนะคะที่คุณได้รับไปชั้นสารอาหารเล็กๆเนี่ยต้องดูได้ว่าของเขาถึงไหมถ้าจำเป็นจะต้องกินต้องปรึกษาคุณหมออาจจะให้อาหารเสริมมากินด้วยนะคะผู้ช่วยอาการของเขาณตอนนั้นที่อาจจะกินไม่ลงหรืออาจจะขาดสารอาหารจากยาก็เป็นไปได้คราวนี้เรารู้แล้วนะครับว่าแต่ละคน5แบบ5สไตล์เนี่ยกินอาหารแบบไหนนะครับเนาะอาหารที่แต่ละคนควรหลีกเลี่ยงเหมือนกันอาหารที่แต่ละคนเนี่ยควรกินเหมือนกันเช่นอาหารหลากหลายสีต่างๆนานานะครับและอาหารที่เฉพาะแต่ละบุคคลก็ลองดูว่าคุณเนี่ยเหมือนใครหรือเปล่าในนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าสุขภาพของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาหารที่คุณควรหลีกเลี่ยงก็ควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้วแต่ลองดูว่าตัวเองณปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่ายังขาดหรือต้องเติมอะไรหรือเปล่าแล้วลองดูว่าอาหารชนิดไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวคุณอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือว่าได้คำแนะนำคนนั้นมาแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับตัวคุณก็ได้คุณน่ะต้องมีการทดลองนะครับนะว่าอาหารอย่างนี้เป็นยังไงเปลี่ยนอย่างนู้นอดอาหารตอนเช้าเป็นยังไงอดแล้วดีหรือเปล่าต้องลองมันไม่มีคำตอบตายตัวนะครับเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าวันนี้นะคะถ้าใครยังอยากมีคำถามนะคะเราคิดว่าวันนี้ที่หมอทำกันเนี่ยยังไม่จุใจนะคะเนาะก็สามารถนะคะถามคำถามมาได้ในคอมเมนต์ต่างๆนะคะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะรวบรวมคำถามแล้วก็มาทำอีก EP นึงเพื่อมาตอบคำถามค่ะและนี่คือรายการ Doctor Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ